สวัสดีค่ะกับช่อง Everything is easy by ยาย่าใครชอบอะไรง่ายๆสบายๆมาชมช่องนี้ค่ะมาปักดอกไม้กันค่ะดอกไม้ง่ายๆแบบง่ายๆนะคะทำได้ทุกคนเลยค่ะเป็นวิธีการปักแบบพื้นฐานนะคะใช้วิธีการปักไม่กี่อย่างเลยค่ะไปดูกันนะคะผู้ชมใหม่ๆนะคะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนะคะของช่องก็ทำอาหารอาหรับอียิปต์แล้วก็มีการปักผ้าแบบนี้นะคะแล้วก็มีการเย็บผ้าด้วยมือค่ะยังไงก็อย่าลืมติดตามชมกันค่ะสำหรับใครที่สนใจเฉพาะเรื่องนะคะก็ไปดูที่เพลย์ลิสต์ได้นะคะของเราแยกเป็นหมวดไว้ให้จะได้ง่ายต่อการชมนะคะขอบคุณมากค่ะ